เคครับนี่ก็สตาร์ทเรียบร้อยนะครับมาฟังเสียงนะครับเสียงมันก็จะหนักขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับนี่คืออธิบายโดยน้ำหนักของผมนะครับปั๊บโอเคครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับดันโลและแนกแล้วนะฮะวันนี้ผมจะพามาพูดเรื่องกล่องนะฮะเล็กๆน้อยๆนะฮะโอเคครับเรามาเริ่มกันเลยนะฮะอันนี้นะครับจะเป็นกล่องนะครับที่ได้มานะครับพอดีได้มาตั้งแต่นานแล้วนะ2-3 อาทิตย์แล้วนะฮะแต่ไม่ได้มานะครับผมจะเอากล่องเนี้ยจะไปเปลี่ยนใส่เว็บตัวนั้นนะครับเว็บตัวแดงนะฮะเรามาพูดกับประเด็นเรื่องนี้ก่อนนะครับเรื่องกล่องนะครับกล่องนี้เป็นกล่องโซนะครับเบิกจากศูนย์นะครับอะไรที่เบิกจากศูนย์ดูได้ตรงไหนนะครับก็ตรงนี้เลยนะฮะกล่องเป็นของ Honda นะครับแล้วก็รหัสนะครับเพราะว่าอะไรเบิกศูนย์นะครับจะมีรหัสแล้วก็บาร์โค้ดให้เลยนะฮะรหัสตรงนี้นะครับอะไรแท้นะครับก็ประมาณนี้นะฮะดูนะครับประมาณนี้นะฮะเปิดกล่องออกมาดูเราซื้อมามีอะไรบ้างนะครับก็จะมีแต่แกะไปละก็จะมีตัวกล่องนะครับตัวนี้เป็นกล่องโซตัวเก่านะครับกล่องโซตัวเก่านะฮะประมาณนี้นะฮะแล้วก็จะมีสายเนาะปลั๊กนะครับต่อกล่องเข้ากับตัวรถอีกทีนะครับโอเคก็จะประมาณนี้นะครับราคาอยู่ที่1,800น่าจะ1,800นะครับประมาณนี้นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับราคาอยู่ที่1,800นะครับกล่องแท้เนาะมาอธิบายกันอีกรอบนะครับทำไมถึงซื้อกล่องมาเปลี่ยนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วนะครับรถตัวนี้ของผมนะฮะจะเป็นตัวเว็บ S นะครับตามเล่มทะเบียนอะไรนะฮะก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับสีแบบนี้เลยตัวนี้เดะเลยนะฮะสำหรับตัวนี้แต่ทำไมมันเป็นสติกเกอร์ R หรือว่าแน่แหลมนะครับเพราะว่าผมได้ทำการเปลี่ยนเนาะเราเปลี่ยนเอาชุดแน่แหลมตอนทำนะครับไม่มีอะไรเลยนะครับรถจะมีแต่เฟรมกับเครื่องเท่านั้นนะครับผมก็นำมาขึ้นประกอบใหม่นะครับพอดีตัวแน่แหลมไม้มันถูกครับไม้มันแค่หลักพันนะฮะถูกผมก็เลยเอาแน่แหลมดีกว่าเนาะเพราะว่าตอนนั้นงบไม่ค่อยมีนะครับก็ประมาณนี้แน่แหลมต้องทำยังไงบ้างครับเปลี่ยนแปลงจากตัวนี้มาใส่แน่แหลมนะครับการแปลงนะครับก็เราจะได้เปลี่ยนชุดเนี่ยฮะตัวนี้นะครับตัวยึดแฮนด์นะครับตัวยึดแฮนด์ตัวนี้นะครับราคาประมาณ200-300มั้งนะฮะตัวยึดแฮนด์เพราะว่าตัวเว็บ R เนี่ยขนาดมันจะสูงกว่านะครับขนาดตรงนี้จะสูงนะครับมาจับแฮนด์ข้างบนนะครับส่วนเว็บ S นะครับขนาดมันจะสั้นกว่านะครับไม่จะต่ำกว่าเล็กน้อยนะครับไม่ต่ำกว่าเลยต้องซื้อมาเปลี่ยนนะครับถึงจะเปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนเสร็จนะครับตอนแรกก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับตอนที่ทำนะครับตอนที่ทำนี่ผมก็มาประกอบเสร็จนะครับประกอบเสร็จเรียบร้อยมันติดครับมันติดตรงนี้มันติดกับบังลมนะฮะก็เลยว่าสงสัยว่าทำไมวะมันแปลงไม่ได้นะฮะก็เลยไปซื้อของเว็บ R ไปเบิกเว็บ R ใหม่มาก็เลยเอามาใส่ก็เลยได้พอดีนะครับแปลงชุดหัวนะครับผมว่านะ 3,000 นะครับ 3,000 บาทต้องมีนะครับสำหรับชุดหัวนะครับผมว่าไม่ต้องแปลงครับขี่ได้ตัวนั้นขี่ตัวนั้นเลยครับเพราะว่าตัว S นะครับผมว่าเป็นตัวที่แต่งสวยนะครับเป็นตัวที่แต่งที่ดูดีนะครับแต่งภายนอกแต่ถ้าจะเป็นดันโลจริงๆเนี่ยดันโลจริงๆใช้ตัว R เลยครับใช้ตัว R นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตัว R นะครับจะไม่ต้องเสริมกล่องนะครับไม่ต้องมาเอากล่องมาใส่หรอกเพราะว่ารอบมันจะไม่ตัดนะครับตัว R เป็นรุ่นคาบูนะครับรอบมันจะไม่ตัดเลยครับเราล็อกรอบได้เลยครับเครื่องพังแน่นอนครับ เพราะว่ารอบมันไม่ตัดนะครับส่วนตัว S นะครับตัว S เนี่ยนะฮะมันจะเป็นคาบูไฟฟ้านะครับแต่กล่องไม่สั่งให้รอบมันตัดนะครับตัวนี้นะครับพี่ทางสำนักเขาว่ามันจริงๆเนี่ยเกียร์2มันวิ่งได้140นะครับแต่รถผมเนี่ยมันวิ่งได้แค่120แล้วมันตัดนะครับมันตัดก่อนนะครับก็เลยลำบากนะครับก็เลยว่างั้นก็เอากล่องโซมาใส่ดีกว่าเนาะนะฮะ
กล่องโซมาใส่นะฮะเพื่อให้รอบมันไม่ตัดก็เลยเราจะได้ดึงยาวได้เลยนะครับโดยที่รอบไม่ตัดนะฮะเดี๋ยวก็มาดูอีกทีนะครับว่าเปลี่ยนแล้วจะเป็นยังไงว่าต้องแปลงอะไรบ้างใส่ยังไงบ้างต่อปลั๊กยังไงนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับโอเคครับโอเคนะฮะคือตอนนี้ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับกล่องนะฮะเพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนครับวันนั้นคือเปลี่ยนตอนกลางคืนนะฮะแล้วก็ไม่มีไฟนะครับไฟไม่ค่อยสว่างก็เลยไม่ได้ถ่ายมานะครับแต่ก็เปลี่ยนไปเรียบร้อยนะฮะอันนี้คือเป็นกล่องตัว S นะครับเว็บ S 125นะครับตัวเดิมนะครับเปลี่ยนออกเรียบร้อยนะครับเนี่ยฮะกล่องจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่แกะออกแล้วครับไม่มีกล่องแล้วตรงนี้นะฮะเปลี่ยนเพราะอะไรนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับเพราะว่ารอบมันตัดนะครับเกียร์1ตัดที่70นะฮะเกียร์2ตัดที่110ถึง120นะครับโดยน้ำหนักผมนะครับนี่คืออธิบายโดยน้ำหนักของผมนะครับ94กิโลนะครับมันจะตัดไวหน่อยนะครับเพราะว่าผมน้ำหนักเยอะเนาะเกียร์3ไม่ตัดเนาะจะตัดประมาณรอบต้นๆนะครับนะฮะก็เราก็นำกล่องโซนะครับต่อเข้ากับยูบ็อกนะครับเพราะว่ามันไม่มีที่ไว้ตรงนี้นะครับเจาะยูบ็อกนะฮะเอาสายสอดเข้ามานะครับแล้วก็กล่องติดกับนี่เข้าไปนะครับแต่ไม่ได้ยึดนะครับอันนี้ก็ติดไว้นะครับก็ยังไม่ได้ไม่มีเวลาเลยนะครับไม่มีเวลาทำนะครับก็เพิ่งทำงานเสร็จนะครับก็ประมาณนี้นะครับเปลี่ยนกล่องโซแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมก็ในความรู้สึกของผมนะครับผมรู้สึกว่ารอบมันมาไวขึ้นนะครับแล้วก็รอบหมดไวด้วยครับมันกับไฟมันแรงครับไฟมันแรงแล้วมันไฟมันเพิ่มขึ้นใช่ไหมฮะแล้วก็มันก็ไวขึ้นนะครับไวขึ้นแล้วก็มันทำให้หมดไวด้วยครับมันสามารถลากรอบได้เลยนะครับแต่ผมไม่กล้าลากนะครับตกใจเล็กน้อยไม่กล้าลากเพราะว่ามันจะไม่ตัดครับไม่ตัดแล้วเราฝืนลากไปเนี่ยมันอาจจะพังได้ครับไม่ใช่เลยครับเลยไม่อยากเสี่ยงเท่าไหร่นะฮะเนาะก็มันพอสมควรนะครับก็ไฟแรงนะครับเดี๋ยวลองมาฟังเสียงท่อจะแตกต่างกับอย่างกล่องเดิมยังไงนะครับนะฮะเดี๋ยวสตาร์ทแป๊บนึงครับโอเคครับนี่ก็สตาร์ทเรียบร้อยนะครับมาฟังเสียงนะครับเสียงมันก็จะหนักขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับแล้วก็การเบิ้ลจะติดมือขึ้นนะครับติดมือขึ้นลองว่าได้แล้วลองเบิ้ลนะฮะอันนี้คือเบิ้ลกลางๆนะครับไม่ได้เบิ้ลสุดนะครับเบิ้ลกลางๆนะครับเสียงหนักขึ้นแล้วก็รอบติดมือขึ้นนะฮะก็ประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับการเปลี่ยนกล่องโซนะครับเดี๋ยวดับเครื่องแป๊บนึงนะครับโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากติดตามเพจดันโลล้านนาด้วยนะครับทักทายกันได้นะครับแล้วก็ฝากกดติดตาม Subscribe นะครับทางช่องน้ำล็อกกี้นะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำต่อเนาะแชร์ให้เพื่อนดูให้เพื่อนมาช่วยกดกันก็ได้นะครับเพื่อผมจะได้มีกำลังใจทำต่อนะครับแล้วก็จะหาคลิปดีๆนะครับคลิปมันๆต่อไปนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ